นิทานเรื่องอินทรีทองเลือกคู่ณดินแดนห่างไกลทางทิศตะวันออกมีเจ้าชายรูปงามนามว่าเจ้าชายจักรินทร์ซึ่งเป็นชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาเป็นที่รักใคร่ของประชาชนเจ้าชายได้อาศัยอยู่ที่ปราสาทสีทองติดริมทะเลห่างไกลออกไปอีกฟากทะเลทางทิศตะวันตกมีเจ้าหญิงผู้งดงามนามว่าชฎาภรณ์ซึ่งเป็นเจ้าหญิงที่มีความงดงามอ่อนโยนเพียบพร้อมไปด้วยคุณสมบัติกุลสตรีเจ้าหญิงได้อาศัยอยู่ในปราสาทสีไข่มุกที่ติดอยู่ริมทะเลทั้งสองคนไม่เคยพบเจอกันมาก่อนในค่ำคืนหนึ่งเมื่อเจ้าชายจักรินทร์ได้ล้มตัวลงนอนเขาก็ได้ฝันว่าได้เดินทางผ่านท้องทะเลไปยังเมืองที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเมื่อไปถึงเมืองนั้นก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นเพราะว่าที่นิ้วนางข้างซ้ายของเขามีแหวนสีทองปรากฏขึ้นตรงแหวนนั้นมีเส้นเชือกเป็นด้ายสีแดงเชื่อมโยงไปยังปราสาทสีไข่มุกเจ้าชายจักรินทร์จึงได้เดินตามเส้นด้ายสีแดงนั้นไปยังปราสาทเมื่อเขาเดินเข้าไปก็พบว่ามีสตรีผู้งดงามคนหนึ่งนั่งอยู่เธอได้หันหน้ามาหาเขาพร้อมกับแสดงแหวนสีทองบนนิ้วนางข้างซ้ายที่มีด้ายสีแดงผูกติดอยู่ดูแล้วสตรีคนนี้น่าจะเป็นเจ้าหญิงของปราสาทแห่งนี้เธอได้ลุกขึ้นเดินมาหาเขาพร้อมกับยิ้มให้เจ้าชายจักรินทร์จึงได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วพบว่านิ้วนางข้างซ้ายของเขานั้นมีแหวนสีทองสวมใส่อยู่มันเป็นเรื่องประหลาดมากเขาไม่ทราบว่าแหวนนี้มาสวมอยู่ในมือเขาได้อย่างไรแล้วก็เช่นกันในอีกฝากทางทิศตะวันตกของท้องทะเลเจ้าหญิงชฎาภรณ์ได้ล้มตัวลงนอนเธอฝันว่ากำลังนั่งอยู่ในท้องพระโรงตามลำพังทันใดนั้นก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นที่ปลายนิ้วของนางเมื่อมองไปก็พบว่ามีแหวนสีทองสวมใส่อยู่เช่นกันอีกทั้งยังมีด้ายสีแดงเชื่อมโยงออกไปทางประตูอีกด้วยสักครู่ต่อมาก็มีเจ้าชายหนุ่มรูปงามเดินเข้ามาหาเธอในมือของเขานั้นมีแหวนสีทองพร้อมกับด้ายสีแดงผูกติดมาด้วยเจ้าชายคนนั้นเดินมาพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าหญิงชฎาภรณ์สะดุ้งตื่นขึ้นแล้วก็ต้องประหลาดใจเพราะในนิ้วนางข้างซ้ายของเธอนั้นตอนนี้มีแหวนสีทองสวมใส่อยู่เจ้าหญิงรู้สึกสับสนแต่เธอก็จำใบหน้าของเจ้าชายผู้หล่อเหลาคนนั้นได้เป็นอย่างดีในรุ่งเช้าเจ้าชายจักรินทร์ได้เดินเล่นอยู่ในสวนอุทยานขณะที่กำลังเพลิดเพลินชมดอกไม้อยู่และนึกถึงเจ้าหญิงสวยในฝันนั้นทันใดนั้นก็มีทหารวิ่งเข้ามาบอกว่าพระราชาต้องการพบเจ้าชายดังนั้นเจ้าชายจึงรีบไปหาพระราชาที่ห้องส่วนพระองค์เมื่อเจ้าชายจักรินทร์เข้ามานั่งในห้องส่วนตัวแล้วพระราชาผู้เป็นบิดาก็ได้พูดขึ้นว่าที่พ่อเรียกให้ลูกมาพบก็เพราะจะถามเรื่องพิธีดูตัวจะเตรียมการจัดการภายใน3 เดือนนี้ลูกจะว่าอย่างไรตามธรรมเนียมเราต้องมีผู้หญิง39 คนมาให้คัดเลือกเจ้าชายจักรินทร์ได้ยินจึงได้ตอบว่าการคัดเลือกดูตัวที่ท่านพ่อจัดขึ้นมีผู้หญิงให้เลือกมากมายตั้ง39 คนแล้วข้าจะเลือกได้อย่างไรกันอีกอย่างตอนนี้มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับข้าเมื่อคืนเจ้าชายจักรินทร์จึงได้เล่าเรื่องความฝันที่เกิดขึ้นพร้อมกับแสดงแหวนทองที่ปรากฏบนนิ้วนางข้างซ้ายให้พระราชาดูแล้วเจ้าชายก็ได้บอกกับพระบิดาว่าลูกคิดว่าต้องมีเจ้าหญิงคนหนึ่งที่รอมาเป็นคู่รักที่แท้จริงอย่างแน่นอนเธออาจจะอยู่ในดินแดนทางตะวันตกก็เป็นได้ถ้ายังไงเสียลูกต้องการไปพบเธอก่อนที่จะเริ่มพิธีดูตัวเมื่อพระราชาได้ยินดังนั้น
ก็รู้สึกแปลกใจแต่ดูแล้วคงไม่สามารถที่จะห้ามลูกชายคนนี้ได้เขาจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นพ่ออนุญาตให้ลูกเดินทางไปหาผู้หญิงในฝันคนนั้นได้แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องกลับมาเข้าพิธีดูตัวให้ทันเมื่อเจ้าชายจักรินได้ยินดังนั้นก็ตกปากรับคำให้สัญญาว่าเขาจะกลับมาทันพิธีดูตัวอย่างแน่นอนแล้วในที่สุดเจ้าชายจักรินก็ได้ออกเดินทางไปทางเรือเขาได้สั่งให้กองกำลังทหารส่วนหนึ่งอีกทั้งยังมีผู้ติดตามได้นำเรือสำเภาออกโดยเจ้าชายนั้นได้เดินทางผ่านคลื่นลมทางทะเลไปทางทิศตะวันตกหลังจากที่ได้ใช้เวลาเดินทางหลายวันในที่สุดเจ้าชายก็มองเห็นฝั่งชายทะเลซึ่งมีปราสาทสีไข่มุกตั้งอยู่เด่นตางาเขารู้สึกดีใจมากเพราะว่ามันช่างตรงกับนิมิตที่เขาเห็นในฝันอย่างชัดเจนแต่การมาในเมืองตะวันตกในครั้งนี้เจ้าชายจักรินไม่ต้องการที่จะเปิดเผยตัวเองว่าเป็นใครมาจากไหนเขาจึงได้เปลี่ยนชุดทำตัวเหมือนพ่อค้าที่เดินทางมาจากพ้นทะเลเพื่อมาค้าขายในเมืองแห่งนี้เจ้าชายจักรินจึงได้ให้องครักษ์คู่ใจชื่อว่านายชิตติดตามไปด้วยพวกเราต้องหาทางเข้าไปในปราสาทสีไข่มุกนั่นให้ได้นายชิตพอจะมีวิธีอะไรบ้างไหมนายชิตนั้นเป็นคนที่ฉลาดเขาจึงได้เสนอแนะว่าข้าว่าเราควรปลอมตัวเป็นพ่อค้าแล้วนำผ้าไหมไปเสนอขายในปราสาทแห่งนั้นถ้าจะดีนะขอรับเพราะว่าสินค้าจากเมืองเราที่เอามาด้วยนั้นก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของคนในเมืองนี้เมื่อเจ้าชายได้ยินดังนั้นก็ตอบตกลงทันทีพวกเขาได้จัดแจงเตรียมผ้าไหมสินค้าเครื่องประดับทั้งหลายที่นำมาจากเมืองของตนเองแล้วก็นำไปขายให้กับผู้คนในปราสาทไข่มุกได้ดูและชื่นชมจนในที่สุดนายชิตก็หาทางให้เจ้าชายจักรินได้เข้าไปค้าขายในปราสาทไข่มุกตรงบริเวณประตูทางเข้าปราสาทจะมีลานกว้างขนาดใหญ่ที่เปิดให้พ่อค้าจากต่างแดนนำสินค้ามาเสนอขายในที่แห่งนี้เจ้าชายจักรินได้จัดโต๊ะเรียงผ้าไหมและสินค้าแกะสลักงดงามจากดินแดนตะวันออกมาวางแสดงเอาไว้ซึ่งปรากฏว่าชาวบ้านต่างก็ชอบเป็นอย่างมากมีทั้งสาวแก่สาวน้อยอยากได้ผ้าไหมลวดลายงดงามที่เขานำมาขายจนทำให้นายชิตต้องสวมบทบาทเป็นพ่อค้าไปโดยปริยายแต่สำหรับเจ้าชายจักรินนั้นเขาได้แต่มองไปยังผู้คนทั้งหลายที่เดินผ่านไปมาจนแล้วจนรอดก็ยังไม่เห็นหญิงที่เป็นนางในฝันคนนั้นปรากฏตัวให้เขาเห็นเลยชายหนุ่มได้มองเข้าไปในปราสาทไข่มุกหรือว่าเจ้าหญิงคนนั้นจะอยู่ในปราสาทเธอเป็นเจ้าหญิงสูงศักดิ์คงไม่ลงมาเดินซื้อของง่ายๆแบบนี้เจ้าชายจักรินจึงปักหลักมาค้าขายผ้าไหมอยู่ที่ลานหน้าปราสาททุกวันเพราะหวังว่าสักวันคงจะได้พบกับสุภาพสตรีในฝันคนนั้นวันเวลาผ่านไป1 สัปดาห์ในช่วงสายของวันหนึ่งมีนางกำนันได้เดินเข้ามาหานายจักรินแล้วบอกว่าผ้าไหมที่ร้านของท่านนั้นสวยงามมากเจ้าหญิงต้องการที่จะชมด้วยตนเองขอให้ท่านจงได้เตรียมผ้าไหมให้พร้อมแล้วเข้าไปยังปราสาทพร้อมกับข้าเถิดเมื่อชายหนุ่มได้ยินดังนั้นเขาก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งจึงได้เตรียมผ้าไหมมากมายแล้วเขาก็บอกให้นายชิตทหารคู่ใจได้ติดตามเข้าไปด้วยนางกำนันได้นำพาคนทั้งสองเข้าไปในห้องโถงซึ่งภายในปราสาทนั้นก็งดงามเป็นสีไข่มุกเช่นเดียวกันที่ห้องโถงนั้นมีสุภาพสตรีคนหนึ่งนั่งอยู่เมื่อเจ้าชายจักรินได้เห็นเพียงแวบแรกในใจของเขาก็สั่นสะท้านเต้นรัวทันทีเพราะนี่คือหญิงที่เขาเห็นในฝันหญิงสาวแสนงดงามมีตัวตนอยู่จริงกำลังปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของเขาแหวนทองที่นิ้วนางข้างซ้ายของเขา
เริ่มเกิดอาการร้อนวูบวาบขึ้นมา นางกำนันได้หันมาแนะนำว่านี่คือเจ้าหญิงชฎาภรณ์ขอให้ท่านจงได้นำผ้าไหมไปให้เจ้าหญิงได้พิจารณาด้วยเถิด เจ้าชายจักรินทร์ได้เดินเข้าไปและนำผ้าไหมยื่นส่งให้เจ้าหญิง ในตอนแรกเจ้าหญิงได้มองแค่เพียงผ้าไหมที่ชายหนุ่มยื่นมาให้เท่านั้น แต่เมื่อเธอได้ทอดสายตาขึ้นไปมองไปที่ใบหน้าของพ่อค้าผ้าไหมคนนั้น เจ้าหญิงชฎาภรณ์ก็ถึงกับต้องปล่อยผ้าไหมหลุดมือ เพราะว่าชายหนุ่มที่ยืนอยู่ต่อหน้าเธอคือเจ้าชายรูปงามที่เธอเคยฝันเห็น อีกทั้งตอนนี้แหวนในนิ้วนางข้างซ้ายของเจ้าหญิงก็ออกอาการร้อนวูบวาบขึ้นมา เจ้าหญิงชฎาภรณ์รวบรวมสติแล้วจ้องมองชายหนุ่มแล้วเธอก็ถามขึ้นว่ามิทราบว่าท่านพ่อค้าผ้าไหมมีชื่อว่าอะไรข้าชื่อว่าจักรินทร์เดินทางมาจากทางตะวันออกเพื่อมาค้าขายผ้าไหมและมาตามหาอะไรบางอย่างเจ้าหญิงได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกสงสัยทำไมยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกเหมือนคุ้นเคยทั้งที่อยู่ห่างไกลกันมากเธอจึงได้ถามขึ้นว่าท่านกับข้าเราเคยพบเจอกันมาก่อนหรือไม่แล้วสิ่งที่ท่านตามหานั้นคืออะไรหรือชายหนุ่มจึงได้ยิ้มอย่างเป็นมิตรแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงไพเราะว่าข้านั้นได้เคยพบท่านมาก่อนในฝันและสิ่งที่ข้าตามหานั้นก็คือหญิงสาวที่มีแหวนสีทองข้างซ้ายเหมือนกับวงนี้เมื่อพูดจบเจ้าชายจักรินทร์ก็ได้แสดงแหวนบนนิ้วนางข้างซ้ายให้เจ้าหญิงได้ชมเธอถึงกับตกใจไม่คิดมาก่อนเลยว่าชายหนุ่มรูปงามที่อยู่ข้างหน้าเธอนี้มีแหวนแบบเดียวกันตอนนี้คงเป็นบุพเพสันนิวาสหรือโชคชะตาฟ้าลิขิตให้เจ้าหญิงต้องมาพบกับเจ้าชายในฝันในที่แห่งนี้เจ้าหญิงชฎาภรณ์จึงได้แสดงแหวนบนนิ้วนางข้างซ้ายของเธอเมื่อเจ้าชายได้เห็นก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือสตรีที่เขาติดตามมาจากในฝันอย่างแน่นอนดูเหมือนว่าท่านกับข้ามีอะไรที่คล้ายคลึงกันมีบางอย่างชักนำให้ท่านได้มาพบข้าที่นี่ขอให้ท่านจงได้อยู่ที่ปราสาทแห่งนี้เป็นอาคันตุกะแขกเรือของข้าเถิดนับตั้งแต่นั้นมาเจ้าชายจักรินทร์ก็ได้พักอาศัยอยู่ที่ปราสาทไข่มุกเขาได้ทำความรู้จักและสนิทสนมกับเจ้าหญิงชฎาภรณ์ความสัมพันธ์ของทั้งสองก้าวไปอย่างรวดเร็วและงดงามกลายเป็นความรักที่เหนียวแน่นต่างฝ่ายต่างหลงรักซึ่งกันและกันจนกระทั่งในเช้าวันหนึ่งขณะที่เจ้าชายจักรินทร์และเจ้าหญิงชฎาภรณ์กำลังเดินชมสวนอุทยานอยู่นายชิตได้เดินเข้ามาหาเจ้าชายแล้วก็บอกว่าตอนนี้พระราชาต้องการให้เจ้าชายกลับไปที่เมืองเพราะว่าถึงเวลาที่ต้องดูตัวและคัดเลือกเจ้าสาวแล้วเมื่อได้ยินดังนั้นทั้งเจ้าชายและเจ้าหญิงต่างก็ตกใจเจ้าชายเองก็ลืมไปเลยว่ามีการคัดเลือกเจ้าสาวรออยู่เพราะมัวแต่เพลิดเพลินการใช้เวลาสุดแสนหวานกับเจ้าหญิงส่วนเจ้าหญิงชฎาภรณ์ก็ตกใจไม่แพ้กันเธอไม่นึกมาก่อนว่ามันมีวิธีคัดเลือกอะไรแบบนี้ด้วยเจ้าหญิงจึงได้ถามว่าอะไรกันนี่การคัดเลือกเจ้าสาวของเมืองท่านมันคืออะไรกันตอนนี้ท่านกำลังคบหาอยู่กับข้าอยู่นะแล้วจะกลับไปคัดเลือกเจ้าสาวได้อย่างไรเจ้าชายจึงได้อธิบายให้เจ้าหญิงเข้าใจทั้งหมดว่ามันเป็นธรรมเนียมของตระกูลเขาที่ต้องมีหญิงสาวทั้งหมด39คนมารวมคัดเลือกโดยจะให้นกอินทรีทองประจำตระกูลเป็นผู้มาเลือกหากใครถูกเลือกก็จะเป็นที่ยอมรับอย่างถูกต้องเมื่อเจ้าหญิงชฎาภรณ์ได้ยินดังนั้นก็พูดอย่างมุ่งมั่นว่าดีละถ้าเช่นนั้นข้าเองก็จะร่วมคัดเลือกเป็นเจ้าสาวของท่านในครั้งนี้ด้วยข้าเชื่อว่าแหวนทองที่เรามีได้ชักนำให้ท่านมาถึงที่นี่ได้มันก็ต้องพาให้ข้าเป็นเจ้าสาวที่เมืองของท่านได้เช่นกัน
ในที่สุดเจ้าชายจักรินทร์ก็ล่องเรือสำเภากลับไปที่เมืองตะวันออกโดยที่เจ้าหญิงชฎาภรณ์ได้ให้สัญญาว่าเธอจะตามไปทีหลังเมื่อเจ้าชายไปถึงที่เมืองตะวันออกก็พบว่าพระบิดาได้จัดเตรียมงานเลือกดูตัวเจ้าสาวไว้เรียบร้อยแล้วพระราชาเองก็ดีใจเมื่อเห็นลูกชายกลับมาจึงได้ถามขึ้นว่าเป็นอย่างไรบ้างล่ะเดินทางไปทางตะวันตกได้พบเจอกับนางในฝันหรือไม่ลูกได้พบกับเจ้าหญิงในฝันเธอชื่อว่าชฎาภรณ์เราทั้งสองได้ตกหลุมรักกันแล้วเธอสัญญาว่าจะเดินทางมาที่เมืองนี้เพื่อมาเป็นเจ้าสาวของข้าพระราชาได้ยินดังนั้นก็หัวเราะลั่นแล้วก็เป่าปากส่งสัญญาณทันใดนั้นก็มีนกอินทรีทองตัวใหญ่บินเข้ามาทางหน้าต่างนกตัวนั้นบินมาจับอยู่บนไหล่ของพระราชาพระราชาจึงได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้เจ้าหญิงในฝันของลูกมาร่วมงานคัดเลือกเจ้าสาวได้เลยดูสิว่าเจ้านกอินทรีทองตัวนี้จะเลือกหญิงคนนั้นให้เจ้าหรือไม่เจ้าชายได้ยินดังนั้นก็รู้สึกหวั่นใจจะเป็นอย่างไรหากว่านกอินทรีทองตัวนี้ไม่เลือกเจ้าหญิงชฎาภรณ์หากแต่ไปเลือกหญิงอื่นที่เขาไม่ได้รักแต่เขาเองก็เชื่อว่าอานุภาพความรักของแหวนทองทั้งสองวงจะต้องทำให้งานนี้สำเร็จลงได้ณเมืองฟากตะวันตกเจ้าหญิงชฎาภรณ์และคณะนางกำนันได้นำเรือออกเดินทางล่องทะเลโดยเธอได้ว่าจ้างให้กัปตันเกรียงไกรเป็นผู้เดินเรือเพราะว่ากัปตันท่านนี้นั้นได้เดินทางมา101 ย่านน้ำมีความชำนาญมากสามารถที่จะนำให้คณะเจ้าหญิงสามารถเดินทางได้ถึงฟากตะวันออกอย่างปลอดภัยแต่การเดินทางในครั้งนี้เจ้าหญิงและนางกำนันได้ปลอมตัวเป็นสามัญชนคนธรรมดาเธอไม่อยากให้ใครรู้ว่าเป็นเจ้าหญิงสูงศักดิ์มาจากปราสาทไข่มุกเพราะอาจจะมีคนหมายปองร้ายแม้แต่กัปตันเกรียงไกรก็ไม่รู้ว่านี่คือเจ้าหญิงปลอมตัวมาเขาคิดว่าเป็นเพียงชาวบ้านที่หน้าตาสวยต้องการเดินทางไปเมืองตะวันออกในขณะที่เจ้าหญิงและคณะนางกำนันกำลังล่องเรืออยู่กลางทะเลฝ่าคลื่นลมอยู่นั้นกัปตันเรือก็ได้เดินเข้ามาหาแล้วก็ถามขึ้นว่าพวกท่านจะไปที่เมืองตะวันออกเพื่อไปทำสิ่งใดกันหรือเจ้าหญิงจึงได้แซงตอบไปว่าข้าต้องการจะไปซื้อผ้าไหมที่เมืองตะวันออกเพราะว่าเคยมีพ่อค้าเอาผ้าไหมมาให้ดูมันสวยงามมากข้าต้องการจะซื้อผ้านั้นมาขายที่เมืองตะวันตกกัปตันเกรียงไกรได้ยินก็แอบยิ้มในใจเขามองดูใบหน้าและรูปร่างของผู้หญิงคนนี้พลางคิดว่ารูปร่างของเธอนั้นสวยควรจะเอาไปขายที่เมืองอื่นดีกว่าคงจะได้ราคาดีหรือว่าจะฉุดไปเป็นเมียแต่ก็กลัวว่าเมียที่บ้านจะรู้คงได้ทะเลาะกันแน่ถ้าอย่างนั้นควรหลอกเอาผู้หญิงกลุ่มนี้ไปขายที่ท่าเรือเมืองตะวันออกดีกว่าแถบนั้นมีคนรับซื้อหญิงสาวราคาดีเจ้าหญิงชฎาภรณ์เองก็รู้สึกแปลกๆเพราะว่าทุกครั้งที่กัปตันเกรียงไกรเดินเฉียดเข้ามาใกล้เธอแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายจะบีบรัดจนรู้สึกเจ็บเหมือนมันเตือนภัยบางอย่างเจ้าหญิงจึงได้บอกพวกนางกำนันที่ปลอมตัวมาว่าให้ระวังตัวกันไว้ให้ดีในช่วงค่ำเจ้าหญิงได้เดินลงไปที่ท้องเรือสำเภาเธอได้ยินเสียงกัปตันเกรียงไกรพูดคุยกับลูกเรือว่าถ้าเราไปถึงที่ท่าเรือแล้วให้จับผู้หญิงพวกนี้เอาไว้อย่าปล่อยให้ลงเรือจะได้เอาไปขายต่อคงได้ราคาดีลูกเรือที่นั่งฟังอยู่เป็นชายชะกันหลายคนมีคนหนึ่งในนั้นพูดขึ้นว่าได้ครับลูกพี่แล้วพวกเราค่อยเอาเงินมาแบ่งกันฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้าหญิงได้ยินดังนั้นก็รีบขึ้นมาบอกพวกนางกำนันให้รับรู้ทุกคนต่างก็ตกใจจะทำอย่างไรกันดีหนีไปก็ไม่ได้เพราะว่าอยู่กลางทะเลคนพวกนี้มีแต่ชายชะกันร่างกายกำยำจะไปต่อสู้อะไรได้แต่แล้วเจ้าหญิงก็นึกได้ว่าหากเป็นแบบนี้ก็ลองเล่นละครตามน้ำไปดูซิว่าจะเป็นอย่างไรในค่ำคืนนั้นเจ้าหญิงชฎาภรณ์ได้เดินเข้าไปหากัปตันเกรียงไกรตรงบริเวณหน้าห้องพักซึ่งกัปตันเจ้าเล่ห์นั้นกำลังนั่งสูบบุหรี่อย่างสบายใจเจ้าหญิงเดินเข้าไปนั่งข้างๆแล้วก็พูดขึ้นว่าท่านกัปตันเรือข้ามีเรื่องที่จะสารภาพกับท่านขอให้ท่านรับฟังหน่อยจะได้ไหมสาวงามอย่างท่านมีเรื่องอะไรจะสารภาพกับข้าล่ะข้ายินดีรับฟังเสมอเจ้าหญิงชฎาภรณ์ได้ส่งสายตาอันเย้ายวนแล้วก็บอกว่าอันที่จริงแล้วข้าตกหลุมรักท่านตั้งแต่แรกเห็นแต่ว่าที่ข้าไปเมืองตะวันออกนั้นเพราะว่าต้องไปคัดเลือกเจ้าสาวในวังถ้าหากข้าได้เป็นเจ้าสาวข้าจะเอาสมบัติมากมายในวังนั้นออกมาให้ท่านอีกทั้งข้าจะได้ขึ้นเป็นเจ้าหญิงในปราสาทจะแต่งตั้งยศใหญ่ให้ท่านอีกด้วยท่านจะว่าอย่างไรกัปตันเกรียงไกรได้ยินดังนั้นก็ถึงกับหูผึ่งอะไรกันนี่แบบนี้ยิ่งกว่าหนูตกถังข้าวสารเสียอีกเห็นทีต้องเปลี่ยนแผนเสียแล้วเพราะถ้าเอาผู้หญิงพวกนี้ไปขายคงได้เงินมาไม่เท่าไรแต่ถ้าหากเธอได้ขึ้นไปคัดเลือกเป็นเจ้าสาวเขาคงได้เงินมามากมายได้เป็นกัปตันหลวงคุมเรือในมหาสมุทรร่ำรวยมหาศาลอีกเมื่อเป็นเช่นนี้กัปตันจึงได้บอกกับเธอว่าถ้าอย่างนั้นก็ดีสิขอให้ท่านบอกมาเถิดว่าต้องการอะไรข้าจะจัดการให้เจ้าหญิงชฎาภรณ์ได้ยินดังนั้นก็แอบดีใจลึกๆเธอจึงบอกไปว่าขอให้ท่านจงช่วยนำข้าและเพื่อนๆไปส่งให้ถึงปราสาททางตะวันออกอย่างปลอดภัยก็แล้วกันข้าจะได้เข้าร่วมคัดเลือกเจ้าสาวข้ามั่นใจว่าเจ้าชายจะต้องเลือกข้าอย่างแน่นอนแล้วเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะกลับมาตอบแทนท่านด้วยความรักและเงินทองมากมายกัปตันผู้มีใจโลภมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ตกปากรับคำทันทีเพราะนี่มันยิ่งกว่าถูกหวยรวยโชค2 ชั้นทั้งได้เมียสาวได้เงินทองมหาศาลเขาจึงได้ไปบอกบรรดาลูกเรือทั้งหลายให้เปลี่ยนแผนไม่ต้องนำผู้หญิงพวกนี้ไปขายแต่ให้ทุกคนคุ้มกันและส่งเธอไปร่วมคัดเลือกเจ้าสาวให้ได้จนในที่สุดเรือของกัปตันเกรียงไกรก็ได้ไปเทียบท่าที่ท่าเรือฝั่งตะวันออกกัปตันได้จัดลูกเรือเดินคุ้มกันให้กลุ่มเจ้าหญิงชฎาภรณ์เดินทางไปถึงปราสาทได้อย่างปลอดภัยในที่สุดเมื่อเจ้าหญิงชฎาภรณ์เดินทางมาถึงที่ปราสาทเธอก็พบว่าวันนี้เป็นวันที่จะมีการคัดเลือกเจ้าสาวพอดีหญิงสาวนั้นรู้สึกตกใจที่เธอมาได้ทันเวลาหากช้ากว่านี้คงพลาดโอกาสแน่ซึ่งก็เหมือนกับโชคชะตาฟ้าลิขิตชฎาภรณ์สามารถเข้าร่วมคัดเลือกได้เป็นคนที่39พอดีในช่วงกลางวันของวันนั้นการคัดเลือกเจ้าสาวได้เริ่มต้นขึ้นพระราชาได้ออกมายืนเป็นประธานอยู่กลางท้องพระโรงมีแขกเรือผู้คนมากมายมาร่วมงานเจ้าชายจักรินทร์ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงหน้าพิธีโดยมีนกอินทรีทองเกาะอยู่บนราวจับเหนือบัลลังก์หญิงสาวทั้งหมด39คนได้เดินเข้ามาในงานนี้ทุกคนล้วนแต่มีความสดใสงดงามสวมเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยเลิศหรูบอกชาติตระกูลอันสูงส่งแล้วพิธีคัดเลือกก็เริ่มต้นขึ้นหญิงสาวทั้งหมด39คน
ได้กระจายตัวออกเป็นวงกลมแล้วให้เจ้าชายจักรินทร์ยืนอยู่ตรงกลางสายตาของหญิงสาวทุกคู่จับจ้องไปที่เจ้าชายรูปงามส่วนตัวเจ้าชายนั้นก็ได้แต่มองไปรอบๆเขาพยายามมองหาชฎาภรณ์เจ้าหญิงในฝันของเขาจักรินทร์ได้แต่หวังว่าเธอจะได้มาเข้าร่วมพิธีคัดเลือกในครั้งนี้ด้วยและเมื่อเจ้าชายมองไปถึงหญิงสาวคนสุดท้ายเขาก็ต้องสะดุดตาบนใบหน้าที่สวยหวานซึ่งนั่นก็คือเจ้าหญิงชฎาภรณ์นั่นเองเธอยืนอยู่ตำแหน่งสุดท้ายและส่งสายตาเปี่ยมด้วยความรักหวานละมุนมาหาเขาแหวนทองที่นิ้วนางที่เธอสวมใส่เกิดอาการร้อนวูบวาบขึ้นเมื่อพวกเขาก้มลงดูก็เห็นว่ามีเส้นด้ายสีแดงเรืองแสงด้ายทอปรากฏถักสายใยเชื่อมต่อระหว่างกันกับแหวนทองของทั้งสองคนมีแต่พวกเขาเท่านั้นที่มองเห็นคนรอบข้างไม่มีใครเห็นเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้เลยทันใดนั้นเองพระราชาก็ได้ประกาศก้องว่าณบัดนี้การคัดเลือกหญิงสาวเพื่อมาเป็นชายาให้กับลูกชายของข้าก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนกอินทรีทองจะได้โบยบินเมื่อมันบินไปจับที่หญิงสาวคนไหนหญิงคนนั้นจะต้องมาเป็นเจ้าสาวให้กับเจ้าชายจักรินทร์เกิดเสียงปรบมือเฮฮาลั่นขึ้นดูเหมือนว่าชาวบ้านชาวเมืองแขกเรือที่มาร่วมงานก็ชอบอกชอบใจเหมือนกันพวกเขาต่างก็ลุ้นอยากให้หญิงสาวจากทุกเมืองที่ได้ส่งเข้ามาประกวดเป็นเจ้าสาวในงานนี้ได้ตำแหน่งนี้ไปแต่ผู้ชนะนั้นมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นผู้ที่นกอินทรีทองได้เลือกนั่นเองพระราชาส่งสัญญาณให้นกอินทรีทองได้บินออกจากราวจับมันโผบินผ่านวนไปรอบๆห้องบินผ่านหญิงสาวทั้ง39คนดวงตาอันคมกริบของมันจับจ้องไปทุกใบหน้าของหญิงสาวเหล่านั้นเจ้าชายจักรินทร์รู้สึกตื่นเต้นมากเขากลัวว่านกจะมองไม่เห็นเจ้าหญิงชฎาภรณ์ส่วนเจ้าหญิงเองก็วิตกกังวลไม่แพ้กันเพราะว่านกนั้นได้บินผ่านเหนือศีรษะของเธอไป3 รอบแล้วมันไม่มีทีท่าว่าจะบินลงมาเลยจนกระทั่งนกอินทรีมองเห็นประกายสีทองส่องจากแหวนของผู้หญิงคนหนึ่งมันจึงรีบบินลงไปเกาะอยู่บนไหล่ของหญิงสาวคนที่39นั่นก็คือเจ้าหญิงชฎาภรณ์นั่นเองเมื่อเจ้าชายเห็นดังนั้นเขาก็อุทานออกมาด้วยความดีใจโอ้ถือว่าสวรรค์ทรงโปรดนกอินทรีทองเห็นเจ้าสาวที่แท้จริงคือท่านนั่นเองเจ้าหญิงชฎาภรณ์ถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจแล้วเธอก็พูดว่าขอบคุณท่านนกอินทรีทองที่มองเห็นนี่คงเป็นบุพเพสันนิวาสอย่างแน่แท้ข้าจึงได้เป็นเจ้าสาวของท่านเมื่อพูดจบเจ้าหญิงก็ได้วิ่งเข้าไปหาเจ้าชายทั้งสองได้สวมกอดกันพระราชาถึงกับยิ้มเริงร่าด้วยความดีใจเพราะตัวเขาเองก็ถูกใจกับความงามของเจ้าหญิงชฎาภรณ์เช่นกันประชาชนทุกคนรวมถึงแขกเรือที่มาร่วมงานในครั้งนี้ก็ได้ปรบมือชอบใจบอกว่าช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมโดยแท้เจ้าชายจักรินทร์ได้จูงมือเจ้าหญิงชฎาภรณ์แล้วเล่าเรื่องราวทั้งหลายที่เกิดขึ้นให้พระราชาได้รับฟังเมื่อพระบิดารับรู้ทั้งหมดก็ถึงกับพยักหน้าเห็นด้วยว่านางในฝันของลูกชายนั้นสวยงามจริงๆคุ้มค่าที่ล่องเรือไปแดนไกลขนาดนั้นทันใดนั้นเองเจ้าหญิงชฎาภรณ์ก็ได้บอกว่าขอให้พระองค์ได้โปรดรับรู้ด้วยว่าตอนที่ข้าล่องเรือมานี้มีกัปตันชั่วร้ายคนหนึ่งคิดจะนำข้าและเพื่อนๆไปขายต่อที่ท่าเรือขอพระองค์ได้โปรดจัดการเรื่องนี้ด้วยเถิดเพคะเมื่อพระราชาได้ยินดังนั้นก็โกรธเป็นอย่างมาก
เจ้าชายจักรินทร์ก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยจึงได้รับสั่งให้นายชิตทหารคนสนิทให้นายชิตนำกองกำลังไปจับกุมตัวกัปตันคนนั้นและลูกเรือมาขังไว้ในคุกหลวงและทำการสืบสวนต่อไปนายชิตได้รับคำสั่งแล้วก็รีบดำเนินการทันทีกัปตันชั่วและลูกเรือถูกนำมาขังไว้ที่คุกหลวงมีการสอบสวนพบว่ากัปตันนั้นได้ล่อลวงหญิงสาวไปขายต่างเมืองบ่อยครั้งพวกเขามีโทษสูงจึงถูกนำไปขังคุกไว้ในที่เกาะห่างไกลนับตั้งแต่นั้นมาเจ้าชายจักรินทร์และเจ้าหญิงชฎาภรณ์ก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขายังสวมแหวนสีทองนั้นไว้ตลอดเวลาบ่งบอกถึงความรักที่มีให้กันอยู่เสมอและตลอดไป